สดีค่ะวันนี้พามาชมทะเลอีกแล้วนะคะวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าวิลลาริคอสนะคะวิลลาริคอสก็จะอยู่ทางใต้นะคะทางใต้ของประเทศสเปนนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบนะคะโดยเฉพาะในหน้าหนาวแบบนี้นะคะเงียบสงบมากเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะอพาร์ตเมนต์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะว่างนะคะแต่ว่าในหน้าร้อนนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็แบบเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวนะคะดูฟ้าสิคะทุกคนฟ้าที่นี่นะคะอย่างที่เคยบอกไว้นะคะในหน้าหนาวเนี่ยในแถบทางใต้ของประเทศสเปนนะคะจะเป็นแถบที่น่าเที่ยวมากนะคะเพราะว่าอากาศจะดีแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะไม่หนาวมากนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะก็จะยิ่งเงียบสงบใหญ่เลยนะคะก็จะพอมีนักท่องเที่ยวชาวบ้านคนพื้นที่นะคะมาเดินริมทะเลบ้างนะคะแล้ววันนี้ทะเลสวยๆนะคะทุกคนทะเลสวยมากนะคะไม่มีคลื่นเลยนะคะบางคนถามว่าไม่มีปลาไม่มีหอยเหรอคะแถวนี้มันไม่มีจริงๆค่ะมันไม่มีอะไรไม่สามารถไปจับหอยจับปูจับปลาได้นะคะก็จะมีบ้างที่เขามาตกปลานะคะหรือไม่ก็เอาเรือออกไปหาปลาข้างนอกนะคะในทะเลลึกๆทางนู้นนะคะเนี่ยฟังเสียงคลื่นสิคะทุกคนเนาะพลังน้ำพลังธรรมชาติเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมมารับพลังกันนะคะโอ้โหในวันอาทิตย์นะคะในหมู่บ้านนี้จะมีตลาดนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินตลาดกันในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าภายในหมู่บ้านจะมีอะไรบ้างนะคะที่เห็นไกลๆนู้นเห็นไหมคะไกลๆนู้นจะเป็นเรือนะคะเรือบรรทุกหินแกรนิตนะคะที่จะส่งมาที่สเปนนะคะที่เมืองท่าที่เห็นไกลๆนู้นนะคะก็คือเมืองท่ากาลูชานะคะซึ่งเป็นอีกหมู่บ้านถัดไปจากหมู่บ้านนี้นะคะตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะก็จะมีรถบรรทุกวิ่งมารับหินแกรนิตนะคะเราจะเห็นเรือใหญ่แบบนี้มาเทียบท่าอยู่ตลอดเวลานะคะนี่ก็คือบรรยากาศทะเลทางใต้นะคะทุกคนสวยงามนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหินที่นี่อย่างที่เคยบอกนะคะว่าหินแถบนี้จะเป็นสีดำนะคะหินแถบนี้จะเป็นสีดำเพราะว่าเป็นหินที่เกิดจากภูเขาไฟนะคะนี่เป็นสีดำพื้นที่ตรงนี้เมื่อร้อยกว่าปีแล้วเขาทำเป็นเหมืองนะคะเป็นพื้นที่ทำเหมืองน้ำใสมากเลยค่ะทุกคนน้ำใสดูหินสิหินนะคะ